วันนี้เลิกงามยามดีมีแดดออกแบบเจิดจ้าสว่างแบบน่าจะทั้งวันไม่แน่ใจนะแต่สุดยอดวันนี้สุดยอดแดดจริงๆแดดออกแต่เช้าเลยตื่นมาก็สวยเลยค่ะสวยทุกวันสำหรับแม่ออสตินตื่นมาก็สวยคนมันงามตื่นมาก็เลยสวยจัดไปเลยค่ะเกือบจะเที่ยงเราเพิ่งจะตื่นนอนกันวันนี้จะพาออสตินออกไปเล่นข้างนอกกันด้วยบรรยากาศที่แบบว่าลมแรงมากแต่ก็ยังดีมีความอบอุ่นจากแสงแดดความสวยจัดได้ด้วยมือถือของเราเองเราไม่ต้องสวยด้วยมือหมอมือแพทย์เราสวยด้วยแอปค่ะวันไหนไม่มีอะไรทำก็สวยไปวันๆสวยแบบไม่ได้ตั้งใจสวยเพราะเรามีตัวช่วยใครจะเดือดจะร้อนใครจะอิจฉาตาร้อนยังไงก็อันนั้นช่วยไม่ได้นะคะเรามีของดีอยู่ในมือเราก็ต้องแอปกันหน่อยก่อนออกจากบ้าน